อฟฟิศว่าสิให้นอน4 คนกันห้องนึงฮะสิมีคนมาอีกมีคนมาอีก4 คนนอนเตียง2 ชั้นสินอนจังใดนะสินอนจังได๋หรอจังหวานี่นะสวัสดีครับช่วยราช่างอันนี้เป็นที่พักตู้คอนเทนเนอร์เนาะอยู่ในเมืองหลวงนะครับเป็นไซส์นอนใต้ทางด่วนนะเป็นที่พักชั่วคราวเนาะก็มีพื้นอุ่นมีแอร์หน้าร้อนให้แอร์เย็นเนาะแล้วก็พื้นอุ่นให้หน้าหนาวนะครับแต่นี่ปัญหาคือว่าห้องหนึ่งเมื่อก่อนมันก็นอนแค่2 คนแล้วก็จะมีคนมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็นอน3 คนนะครับเดี๋ยววันนี้มีข่าวใหม่ก็นอน4 คนนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆที่ไม่ใช้แรงงานเนาะส่วนใครที่เคยนอนตู้คอนเทนเนอร์หรือกำลังจะมาก็คือต้องทำใจไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาชมห้องเนาะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งที่พักอาศัยตู้คอนเทนเนอร์เนาะปี 2020 เป็นแนวใดนะครับพอเปิดเข้ามาก็นี่ครับห้องนี้นอน3 คนเนาะครับก็ซีพีเครื่องอันนี้เป็นแอร์เนาะดำๆนะครับเป็นแอร์ทำความเย็นเนาะแล้วก็จะมีพื้นอุ่นนะครับจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ตรงปลั๊กไฟนี่นะครับปรับพื้นอุ่นนะครับนี่นอน3 คนนะครับนี่บางคนก็กัดไว้เนาะเนื่องจากนอนน้ำกันแล้วทำงานมาตรงกันกับซีมีนี่ครับเขาเอิ้นปฏิทินเนาะปฏิทินบังตานะครับนี่เป็นสภาพของเนาะปฏิทินบังตานะครับเพื่อที่ว่าเวลานอนนะครับแสงที่บ่ได้เข้าตาบางคนเปิดเข้าเปิดออกนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะห้องนอนเนาะเดี๋ยวจะได้ช่างสิเว้าเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับห้องนอนที่พักอาศัยนะครับที่กฎหมายเขาออกมากฎหมายระบุว่าคนหนึ่งเนี่ยต้องได้ห้องย่างหน่อย 2.5 ตารางเมตรห้องนี้ช่วยร้อยช่างลองวัดเพิ่งแล้วมันกว้าง2.80 เมตรยาว2.80 เมตรนะครับเอามาคูณรวมกันเนาะคูณ3แล้วก็หาค่าเฉลี่ยจะได้ประมาณ 2.6 ตารางเมตรนะครับเกณฑ์กฎหมายเขาบอกว่า 2.5 ตารางเมตรเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ก็ถ้าผู้ใดได้ห้องน้อยกว่า 2.5 ตารางเมตรสามารถเรียกร้องกับนายจ้างได้บางทีเขาก็โทรไปแจ้งศูนย์เนาะให้ศูนย์โทรมาแจ้งนายจ้างให้นะครับในกรณีที่ห้องพักเขาหน่อยกว่า 2.5 ตารางเมตรเขาสามารถร้องเรียนได้เนาะแล้วก็ภายใน15 มื้อนะครับถ้านายจ้างบ่เฮ็ดให้เฮานะครับหมายความว่าบ่จัดที่พักให้เฮาถูกต้องตามมาตรฐานเนาะเฮาสามารถใช้กฎข้อนี้ในการลาออกได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการลาออกเนาะส่วนช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าบริษัทนะครับจะนำคนเข้ามาอีกนะครับก็สิให้นอน4 คนว่าซั่นว่าบัดนี้บ่รู้ว่าสินอนจังไดตอนนี้กำลังออกแบบกันอยู่ว่าอาจสิซื้อเตียง2 ชั้นมาซั่นว่าปกติคนไทยก็แบบซี่ก็คือนอนมันก็ติงคิงบ่ได้ดอกเพราะว่ามันเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับถ้าเกิดนอน4 คนนี่บ่รู้ว่ามันได้ถูกต้องตามกฎหมายบ่แต่ว่าพื้นที่ใช้สอยเฮาสมมุติว่าเตียง2 ชั้นมันก็ได้สูงพุ่นนะครับระดับแอร์ระดับหน้าต่างคนที่นอนชั้น2นี่บ่รู้ที่นอนจังไดก็สิมีพื้นที่อยู่ประมาณจากเตียงชั้น2ขึ้นไป40 เซน50 เซนก็คือเว้าง่ายๆว่าลุกขึ้นก็หัวที่ติดเตียงติดเพดานพุ่นละก็บ่รู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะถ้าเกิดมานอน4 คนอีหลีก็ต้องมีการเรียกร้องกันอีกครั้งนึงนะครับอันนี้ให้เบิ่งเป็นแนวทางไว้เนาะตู้คอนเทนเนอร์ปกตินอนแค่2 คนแหละ